กะปิปลาร้าปลาจ่อมเป็นอาหารในครัวไทยมานานความอร่อยความนัวไม่ต้องพูดถึงชาวกรุงศรีอยุธยาชอบมากจนมีการบันทึกไว้โดยชาวต่างชาติถึง2 คนคนแรกที่ได้บันทึกวัฒนธรรมการกินของชาวกรุงศรีอยุธยาคือฟันฟลีตหรือวันวลิตได้เข้ามาในกรุงศรีอยุธยาในช่วงที่พระเจ้าปราสาททองขึ้นครองบัลลังก์ได้ไม่นานเขาบันทึกไว้ว่าชาวกรุงศรีอยุธยาไม่ฟุ่มเฟือยในเรื่องอาหารในมื้อปกติจะกินข้าวกับปลาอาจจะเป็นปลาสดปลาแห้งหรือปลาเค็มมีผักเคียงสำหรับน้ำพริกชาวกรุงศรีใช้กระปิหรือปลาจ่อมใส่พริกลงไปขอหมายเหตุนะคะวันวลิตคงหมายถึงการตำน้ำพริกกระปิค่ะวันวลิตบอกว่ากระปิเหม็นมากแต่ชาวกรุงศรีบอกว่าอร่อยสุดๆค่ะวันวลิตยังบอกอีกว่าชาวกรุงศรีไม่มีความรู้ในการทำเค้กชาวกรุงศรีนิยมดื่มน้ำมะพร้าวและเมื่อหลายปีมานี้การดื่มเหล้ากลั่นจากน้ำตาลเมาก็เพิ่มขึ้นในทุกชนชั้นจะนิยมดื่มในตอนเย็นแต่หลังจากอาหารเย็นชาวกรุงศรีจะไม่ดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิดเพราะเชื่อว่าบาปชาวกรุงศรีมีความเชื่อว่าข้าวเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะไม่ทำให้ท้องหนักด้วยการดื่มเหล้าหลังอาหารเย็นวันวลิตพูดถึงช่วงอดอาหารคงเป็นช่วงเข้าพรรษาในช่วงนี้ชาวกรุงศรีจะดื่มกินแต่น้อยแต่ในช่วงเทศกาลวันเฉลิมฉลองชาวกรุงศรีจะเต็มที่กับอาหารและเครื่องดื่มคนมีฐานะจะเลี้ยงแขกด้วยอาหารชั้นเลิศแต่เค้กที่ทำจากน้ำตาลหรือเค้กที่ทอดในน้ำมันมะพร้าวไม่อร่อยเลยไม่แน่ใจว่าวันวลิตพูดถึงขนมเปียกปูนและขนมดอกบัวหรือเปล่าขอหมายเหตุอีกครั้งนะคะวันวลิตได้ทำการบันทึกของเขาก่อนสมัยท้าวทองกีบม้าค่ะนอกจากนี้ยังมีผลไม้ท้องถิ่นและขนมหวานจากเมืองจีนมีการเสิร์ฟเหล้าขาวแต่วันวลิตบอกว่าไม่อร่อยเพราะแรงและมีกลิ่นฉุนคนทั่วไปจะเสิร์ฟแขกด้วยอาหารธรรมดาที่มีอยู่ของพวกเขาแต่ที่ขาดไม่ได้คือยาเส้นหมากพลูและผลไม้จะพากันดื่มน้ำตาลเมาหรือเหล้ากลั่นจนกว่าจะอิ่มและเมาคนที่2ที่ได้ทำการบันทึกเรื่องอาหารการกินของชาวกรุงศรีคือบาทหลวงลาลูแบร์ท่านเข้ามาในสมัยสมเด็จพระนารายมหาราชบาทหลวงลาลูแบร์บันทึกถึงอาหารผลไม้เครื่องดื่มไว้หลายชนิดมากแต่จะหยิบมาเล่าเฉพาะที่คิดว่าสำคัญค่ะบาทหลวงลาลูแบร์บอกว่าน้ำใสเป็นเครื่องดื่มสามัญของชาวสยามที่ตักมาจากแม่น้ำลำคลองตักมาขังไว้ในตุ่มหรือระบายเข้ามาไว้ในสระในบ่อให้สิ่งโสโครกนอนก้นประมาณ7 วันหรือ1 เดือนค่อยใช้ดื่มกินสมเด็จพระนารายณ์ทรงโปรดดื่มแต่น้ำที่มาจากทะเลสาบชุบศรเท่านั้นการดื่มชาเพื่อสำรอกเหงื่อชาในสมัยนั้นมี3 ชนิดชาวจีนและชาวต่างชาติใช้ชาเป็นยาแก้ปวดศีรษะชงให้เข้มข้นกว่าปกติและเมื่อดื่มได้ 5-6 ถ้วยแล้วก็นอนเอาผ้าคลุมโป่งให้เหงื่อแตกออกพลักๆซึ่งอยุธยาเป็นเมืองร้อนการที่นอนแบบนั้นแล้วเหงื่อออกคงไม่ใช่เรื่องที่ยากนักชาวตะวันออกเห็นว่าการสำรอกเหงื่อนั้นเป็นยาแก้โรคทั่วไปนอกจากนี้ชาวกรุงศรีชอบดื่มน้ำกระแช่หรือน้ำตาลเมาและเหล้ากลั่นที่ทำเองกาแฟยังไม่เป็นที่นิยมของชาวสยามคนที่ดื่มกาแฟคือแขกมัวที่นำเข้ามาจากอาระเบียและชาวโปรตุเกสที่นำเข้ามาจากกรุงมะนิลาประเทศฟิลิปปินส์ที่นำเข้าจากอินเดียและสเปนอีกต่อหนึ่งชาวสยามนิยมกินผลไม้มากกินได้ทั้งวันถ้ามีและผลไม้ก็มีให้กินได้ตลอดปีต่างฤดูต่างชนิดกัน
ชาวกรุงศรีอยุธยาเคี้ยวหมากกันทุกคนหมากและพลูจึงเป็นของติดตัวลาลูแบร์บอกว่าไม่เคยพบใครในสยามมีลมหายใจที่เหม็นซึ่งอาจจะเป็นผลของการกินหมากเป็นประจำเลยรักษาอาการปากเหม็นได้แต่สิ่งที่เห็นคือรอยถมน้ำหมากที่มีอยู่ทั่วไปดูไม่สะอาดตาเลยบาทหลวงลาลูแบร์บันทึกเรื่องอาหารไว้ว่าชาวสยามกินอาหารกันน้อยท่านหมายถึงกินในปริมาณที่น้อยกว่าคนต่างชาติอาหารพื้นที่กินประจำคือข้าวหุงสุกและปลามีหอยนางรมแต่ตัวไม่ใหญ่เท่าของชาวฝรั่งเศสมีเต่าขนาดย่อมๆมีกุ้งทุกขนาดและมีปลาให้กินหลากหลายชนิดและมีแต่ตัวใหญ่ๆและปลาที่นิยมคือปลาไหลแต่ชาวสยามไม่นิยมกินปลาสดกันนักในจำนวนปลาน้ำจืดนั้นชาวสยามมีปลาเล็กๆ2ชนิดที่สำคัญนั่นก็คือปลาอุบและปลากระดีชาวสยามจับปลาเหล่านั้นใส่เกลือหมักไว้ในไหตามวิธีที่เคยทำกันมาในไม่ช้าปลาก็เริ่มเน่ามองซิเออร์วินเซนต์ได้นำปลาร้าฝากไปให้ลาลูแบร์ด้วยชาวสยามไม่มีเกลือดีใช้ดังนั้นเนื้อสัตว์จึงดูดความเค็มของเกลือได้ไม่ดีพอหรืออาจจะเป็นเพราะอากาศที่ร้อนจัดชาวสยามถนอมอาหารด้วยการทำให้แห้งหรือหมักชอบกินปลาแห้งปลาเน่ามากกว่าปลาสดๆแม้ปลาจะเน่าก็ไม่ได้ทำให้ชาวสยามไม่พอใจกินได้ยิ่งกว่าไข่เน่ากบเขียดอึ่งย่างหนูแย้ด้วงตั๋วและแมลงมากชนิดก็ล้วนแต่เป็นอาหารอันโอชะชาวสยามไม่นิยมกินเนื้อสัตว์ดังนั้นในกรุงศรีอยุธยาไม่มีตลาดขายเนื้อและถ้าจะกินก็กินเฉพาะเครื่องในนอกจากนี้ยังไม่นิยมกินเป็ดกินไก่อีกด้วยน้ำพริกของชาวสยามน้ำจิ้มของชาวสยามนั้นเป็นอย่างง่ายๆเรียกว่าน้ำพริกใช้น้ำนิดหน่อยกับพริกกระเทียมหัวหอมหรือผักหวานบางชนิดใช้ปลาหมักที่เรียกว่ากระปิตำผสมเคล้าให้เข้ากันชาวสยามชอบกินน้ำพริกเหลวๆชาวสยามได้ให้กระปิเป็นของฝากด้วยอัดในกระปุกไม่มีกลิ่นเหม็นจากบันทึกทั้ง2ฉบับจะเห็นได้ว่าชาวกรุงศรีอยุธยานิยมกินปลาแห้งกับน้ำพริกกะปินิยมกินปลาร้าเพราะรสชาติของเกลือในการปรุงอาหารไม่อร่อยไม่นิยมกินเนื้อจากสัตว์ใหญ่เนื้อที่กินจะเป็นสัตว์ที่จับหาได้ตามธรรมชาติดูไปแล้วก็ไม่แตกต่างจากชีวิตของคนต่างจังหวัดในปัจจุบันการเวลาไม่สามารถทำลายวัฒนธรรมการกินที่เรียบง่ายแบบนี้ได้เลย